อยู่บนเครื่องบินนะครับเราบินไปขอนแก่นนะครับใช้เวลาบินประมาณ45 นาทีนะโดยเครื่องไอมัส320นะอันนี้ก็คนไม่เต็มหลังนะครับหน้าต่างมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับเห็นแต่เมฆนะนี่ก็เป็นแอร์บัส A320 214ครับใช้เวลาบินประมาณ 4-5 นาทีนะครับมาถึงสนามบินขอนแก่นนะแล้วถึงแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายได้ก่อนได้ถึงพื้นแล้วเรียบร้อยครับตอนนี้ได้ยินเสียงแล้วตอนนี้ถึงท่าอากาศยานขอนแก่นท่าอากาศยานขอนแก่นเราเรียบร้อยครับใช้เวลาเดินทางประมาณ4-5 นาทีนะก็ถึงนะเดี๋ยวรอลูกค้ามารับนะครับโอเคลำนี้ที่บินมาลำนี้นะนี่ลำนี้เห็นบ้างไม่รู้โอเคถึงปลอดภัยครับ4-5 นาทีเท่านั้นเองโคตรไว